สวัสดีครับผมจะ SC for Light วันนี้เราอยู่กับตัวของ SC Auto Spell นะฮะซึ่งประเด็นหลักของมันเนี่ยก็ไม่เชิงว่า Auto Spell นะจริงๆแล้วก็จะพูดถึงสกิล Comet นะครับซึ่ง Comet เนี่ยเพิ่งได้รับการอัปเดตนะฮะ Quick Cast Time เหลือ2วินาทีนะครับแล้วก็คูลดาวน์ลงมาเหลือ20วินาทีทำให้เราสามารถที่จะใช้งานได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะสิ่งที่น่าสนใจก็คือตัว Comet เนี่ยมันกว้าง13 x 13 ช่องนะครับแล้วก็มันเป็น AOE ที่คลิกลงพื้นนะครับแล้วดาเมจเนี่ยมัน 5,000% ของ MTK นะแรงมากนะครับแต่ที่พิเศษที่สุดเลยก็คือตัวของเวทเนี่ยถ้าหากใช้ใส่มอนสเตอร์นะครับมันก็จะติดสถานะ Magic Toxin นะฮะก็คือจะโดนทุกธาตุแรงขึ้น 50% นั่นเองซึ่งทุกธาตุเนี้ยมันไม่ใช่สกิลทุกธาตุแรงขึ้นนะมันคือโดนทุกธาตุแรงขึ้นเพราะฉะนั้นค่อนข้างจะแรงมากๆ 50% เลยนะฮะนาน20วินาทีที่ใช้ให้ดูนะครับก็จะสังเกตว่าตัวของ Comet เนี่ยคูลดาวน์20วินาทีนะแต่ว่าเราแก้ได้ด้วยตัวของคาดุยครับผมซึ่งคาดุยเนี่ยตัวของมันมีคอนซัพเตอร์ MDK จากค่าเด็กใช่ไหมลดไล่แล้วก็เพิ่ม MDK นะครับแต่ว่าในตัวของผมวันนี้เนี่ยไม่ได้อัพค่าเด็กมาไม่เป็นไรนะครับเราจะใช้ความสามารถของลาปายชิลซึ่งถ้าตีบวก7ที่โลได้เนี่ยมันจะลดคูลดาวน์ของ Comet 20วินาทีนะครับผมแล้วก็ถ้าตีบวก9ลด40วินาทีซึ่งไม่ได้ใช้นะครับตอนนี้เราใช้คูลดาวน์แค่20วินาทีก็พอแล้วนะครับแต่ข้อเสียคือห้ามใส่การ์ดฟอร์เรนแล้วก็ห้ามใส่กับรองเท้าที่มีออฟรันเอาไปเบจินะครับผมส่วนโล่นั้นที่บวก7นะครับได้ MDK แล้วก็ที่บวก9จะได้ใช้คู่กับทาซึ่ง SC ไม่ได้ใช้ไม่เป็นไรเราเอาแค่ลดคูลดาวน์ก็พอนะครับผมจะเห็นได้ว่าเราสามารถสแปมคอมเมนต์ได้แล้วนะฮะให้ดูตัวของไอเทมไปก่อนนะครับของผมนะครับเห็นหน้าตาน่ากลัวแบบนี้แต่จริงๆแล้วมันคือลดไล่นะฮะลดไล่ทั้งตัวนะครับรวมถึงคาดุยเนี่ยผมไม่ได้อัพค่าเด็กด้วยซ้ำนะฮะเด็กผม40เองคาดุยมีผลแค่นิดเดียวเองนะครับมันไม่ถึง120ที่คาดุยขอเนาะแต่ไม่เป็นไรผมเอาแค่คอมโบลดคูลดาวน์นะครับของคอมเมนต์ทั้งตัวลดไล่นะครับดาเมจเท่าไหร่ขอดูกันหน่อยนะฮะ400,000อยู่นะใช้ซ้ำปุ๊บมันจะแรงขึ้นถูกไหมเพราะว่าตัวของมอนสเตอร์หรือไอ้เจ้าไข่เนี่ยมันติดเมจิกท็อกซินอยู่นะฮะแล้วก็คอมเมตเนี่ยข้อดีเลยคือมันไล่เป็นวงกว้างมากๆใช้สุดจอก็ยังได้นะครับแบบนี้เลยนะเราไม่เห็นไข่นะครับแต่ไข่ยังโดนดาเมจอยู่นะซึ่งเมจิกท็อกซินนั้นมันเพิ่มดาเมจจริงไหมนะครับก็ต้องลองดูกันนะครับตีธรรมดานะครับที่ประมาณ 1,000 กับ 90-70เท่านั้นนะเมทีโอตกไข่นะครับผมไร้ธาตุเห็นไหม20,000-24,000เท่านั้นนะอันนี้เมจิกท็อกซินใส่ปุ๊บตีคีได้ประมาณ 1,300 นะครับแรงขึ้นมา1,300-1,400นะครับนะก็เกือบ 50% ใช่ไหมเมทีโอตกเป็น 34,000นะครับผมก็จะสังเกตได้ว่าแรงขึ้นจริงๆนะครับผมอาจจะไม่ถึง 50% ที่สัญญาไว้แต่มันก็แรงขึ้นจริงๆนะครับอันนี้สำหรับใครที่ไม่ได้ทำลดไล่นะฮะก็เอามาใช้เป็นสกิลเปิดสำหรับ SC Auto Spell ก็ยังดีอยู่ดีนะเพราะว่าดาเมจ 50% ที่เพิ่มขึ้นมานั้นก็ถือว่าโอเคเลยนาน20วิเลยนะมันแรงขึ้นแค่ไหนนะครับก็คงต้องลองทดสอบดูนะครับแต่ว่าต้องออกตัวไว้ก่อนว่าไอเทมในตัวเนี่ยมันก็มีอัตราการบล็อกติดไม่เท่ากันออโต้สเปรย์ออกมากออกน้อยนะครับก็เฉลี่ยไปแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าตีไข่20วินาทีนะครับก็ลองเล็กน้อยสเปลเพื่อให้มันสเปลเป็นเหวี่ยงสูงสุดตลอดแล้วกันนะอย่างน้อยก็ลดอัตราเสี่ยงไปได้หน่อยนึงเดี๋ยวเราลองตี20วินาทีนะครับอันนี้ออโต้สเปลธรรมดา
นี่ครบแล้วนะครับก็ปล่อยให้ตัวสเปลไหลหมดแล้วเรามาดูเลือดกันปั๊บโอเค19 ล้านนะครับประมาณ19 ล้านก็ไปทดสอบกันต่อนะครับต่อไปก็จะเป็นตัวของคอมเมตแล้วก็ออโต้สเปลนะฮะลองกันดูว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับมีป้ายเปิดคอมเมตปุ๊บจับเวลาครับแล้วเราก็ดูเลย20 วินาทีจะได้เท่าไหร่นะฮะก็อย่างที่บอกไปนะครับสเปลติดมากติดน้อยบางทีก็มีผลพอสมควรนะฮะอย่างน้อยผมก็ใช้เลกาสเปลนะครับทำให้ตัวดาเมจเนี่ยมันเหวี่ยงสูงสุดตลอดนะอย่างน้อยมันก็ไม่เหวี่ยงต่ำนะครับไหนดูซิเป็นปั๊บ28 ล้านนะครับเกือบ9 ล้านนะแรงขึ้นมา10 ล้านนะครับโอ้โหนี่มันก็เกือบ 50% นะเกือบจริงๆนะเกือบ 50% ที่ตัวสถานะมันเพิ่มขึ้นมานะครับก็เอาเป็นว่าใช้ได้เลยนะฮะแต่จริงๆแล้วสิ่งที่ผมสนใจที่สุดก็คือตัวของขนาดวงสกิลนะครับแล้วก็พอเราใส่ไอเทมครบเนี่ยเราสามารถที่จะสแปมสกิลมันได้ทำให้เราสามารถเคลียร์มอนสเตอร์ได้นะครับผมในดาเมจพื้นฐานที่แรงนะครับผมซึ่งผมเนี่ยใส่แต่ของลดไล่ทั้งตัวนะก็ยังทำดาเมจได้ 300,000 400,000 แบบง่ายๆเลยนะครับก็เห็นได้ว่าเราเนี่ยใช้สกิลเนี้ยเคลียร์มอนในดันเจี้ยนต่างๆได้ซึ่งปกติแล้วผมจะไม่ชอบเลยนะผมจะไม่ชอบเอา SC Auto Spell มาลงดันสาเหตุก็คือถ้าผมต้องมานั่งตีมอนทีละกองทีละตัวเนี่ยมันน่ารำคาญนะครับผมกว่าจะผ่านดันได้นะเราเอาเวทมนต์ยิงไปเลยเนี่ยเร็วกว่าแล้วก็สบายกว่าแล้วก็นี่กลายเป็นวิธีการเก็บเวลนะครับก่อน185ที่เร็วที่สุดของ SC Auto Spell นั่นเองก็คือไม่ออโต้สเปลซะเลยกดไล่มันเลยนะฮะซึ่งคีย์ไอเทมจริงๆแล้วก็มีเพียงแค่คาดุยนะครับแล้วก็ตัวของโล่ระบาย2ชิ้นนี้ราคาก็พอสมควรแต่ไม่ได้จะแพงจนเกินไปนักนะฮะก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าพอจะหากันมาได้นะครับแล้วข้อดีสุดๆเลยก็คือเวทมนต์เนี่ยมันไม่มิดนะมันไม่มีค่าฮิตฟรีเพราะฉะนั้นมันก็เก็บเวลมอนที่นี่ได้สบายๆเลยครับและแน่นอนผมต้องแนะนำไอเทมที่จะต้องสวมใส่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าไอเทมที่ผมจะแนะนำเนี่ยมันจะเป็นไอเทมแบบลดไล่นะจะไม่ได้เน้นไปทางดาเมจอะไรมากมายเพราะว่าเป้าหมายของ SC Auto Spell เนี่ยเราใช้คอมเมตเพื่อเคลียร์มอนแล้วก็ใส่สถานะดาเมจบวกใส่บอสเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้คอมเมตกันเป็นล้านอย่างที่วอลล็อกเขาทำกันนะฮะหรือถ้าใครของถึงแบบลดไล่สบายๆแล้วนะครับก็ไปเพิ่มดาเมจได้ดีไม่ดี SC Auto Spell ก็สามารถไล่คอมเมตเป็นล้านได้เหมือนคนอื่นเขานะครับสำหรับไอเทมชิ้นแรกนะครับผมแนะนำเป็นหมวกของ OS เวทมนต์นะอันไหนก็ได้นะครับแต่ผมเป็น Scorpio แค่นั้นเองนะก็คือตัวของหมวกเนี่ยมันลดไล่ให้แล้ว 15% นะครับผมแล้วก็มันมีฟิกแคทลดให้อีก 0.2 นะครับซึ่งอย่าลืมว่าตัวของคอมเมตเนี่ยมีฟิกแคทไทม์อยู่ที่2 วินาทีก็อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าเยอะเลยนะครับลดไล่ 100% เนี่ยถือว่าทำง่ายนะตัว VCT เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสแตท530หรือว่าจะเป็นตัวของ VCT เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็หาได้ถึง100ไม่ยากมากแต่ฟิกแคทเนี่ยค่อนข้างจะหนักหน่วงนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยที่มันให้ฟิกแคท 0.2 อยู่แล้วเนี่ยผมก็ถือว่าพอใช้ได้นะโอเคแล้วก็ดาเมจเวทมันค่อนข้างดีนะฮะเพราะว่า MTK มันสูงนะครับชิ้นถัดมาที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนั่นก็คือตัวของรองเท้า Illusion Lake V นั่นเองเนื่องจากว่าคาดุยเนี่ยกับโล่นะครับมันจะหลุดคอมโบถ้าหากว่าเราใช้ลันอาเวจิกเพราะฉะนั้น Temporal Boost เนี่ยก็คือไม่มีประโยชน์กับเรานะฮะเราสามารถใช้ตัว Illusion Lake V ได้เพื่อเอาฟิกแคส 0.7 นั่นเองนะครับผมก็เป็นการลดฟิกแคสที่สูงมากคุ้มค่าในสล็อตหนึ่งนะฮะอีกไอเทมชิ้นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือตัวคอสตูมนั่นเองซึ่งจะลดฟิกแคสไทม์ได้ 0.5 วินาทีตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าถ้าเป็น SC Auto Spell ทั่วไปเนี่ยเขาก็จะใส่ตัวคอสโซเซอร์ใช่ไหมซึ่งคอสโซเซอร์เนี่ยมันไม่ลดฟิกแคสไทม์ให้น่าเสียดายมากนะฮะแต่ว่าเราเนี่ยไปใส่ 0.5 เลยก็ได้นะครับผมก็ทำให้เราไล่ตัวคอมเมตได้เร็วขึ้น
อีกไอเทมชิ้นหนึ่งที่จะแนะนำนะครับก็คือตัวของ w o r y Bush Tattoo นั่นเองหรือก็คือคู่กันนะครับถ้าหากว่าใส่คู่กับโบย่าเนี่ยมันจะลดฟิกแคทไทม์ไป 0.2 วินาทีข้อเสียคือมันเปลืองประดับไป1สล็อตนะฮะแล้วประดับก็ไม่แรงเลยใช่ไหมแต่ก็ถือว่าได้ใช้นะซึ่งบางคนก็สามารถลดไอเทมชิ้นนี้นะครับไปใส่ฟ็อกเทลได้ลดฟิกแคท 0.1 แทนนะฮะแต่โดยส่วนตัวผมต้องการฟิกแคทเยอะๆผมก็เลยใช้ตัวนี้แทนนะฮะนั่นก็เป็นฟิกแคทที่ลดได้ง่ายๆนะครับต่อไปก็จะเป็นไอเทมที่เป็นพรีเมียมขึ้นมานะครับราคาค่อนข้างแพงหรือต้องหายากสักนิดหน่อยนะครับก็คือตัวของ Secret Illusion Ring นั่นเองนะฮะโดยส่วนตัวแล้วอันนี้ทำไมถึงใช้ก็มันคู่กับรองเท้า Illusion Lake อยู่แล้วก็จะได้เจาะเกาะเวท 100% ด้วย Space Butter นะครับแต่ว่าตัวมันเนี่ยก็มีฟิกแคทอีก 0.3 วินาทีเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าแหวนวงนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับส่วนถ้าใครไม่มีก็ต้องไปหาฟิกแคทกันส่วนอื่นนะครับผมซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะเป็นตัวเขี้ยวหมูราพินเล็กเลสนั่นเองนะฮะก็หาได้จากตรงนั้นเหมือนกันนะสุดท้ายแล้วครับก็คือถ้าใครต้องการนะครับมันก็ทำได้ก็คือตัวของหมวกแลบนั่นเองชาร์ดเชสเซอร์มีหมวกแลบที่สามารถที่จะได้ MTK ด้วยถามว่าแรงไหมไม่แรงเลยนะครับแต่สามารถ Off Enchant Essence ได้นะครับซึ่งมาจาก Essence นั้นจะลด Free Cat Time ให้ตามเลเวลของมันนั่นเองนะครับที่เลเวล 5 ลดให้ 0.5 เลยนะฮะลดเยอะมากๆทำได้คุ้มไหมแล้วแต่ต้นทุนของแต่ละคนนะครับผมสุดท้ายแล้วก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าตัวละครผมเนี่ยมันไม่ได้เป็นออโต้สเปรย์แท้ๆนักมันเป็นออโต้สเปรย์ผสมกับตัวค่าคีนะครับผมที่จะเอาตัวของฮิตดาเมจเนี่ยมาจากค่าคีนั่นเองก็คือคี100%เพราะฉะนั้นคนอื่นที่เป็นเวทแท้นะครับก็อาจจะได้เห็นออโต้สเปลแล้วก็คอมเมตแรงกว่าของผมนะฮะพอสมควรเลยแล้วก็อย่าลืมนะครับตอนใช้ออโต้สเปลเนี่ยสามารถใส่รันอเวเบจิกได้เหมือนเดิมแล้วเพราะว่าเราใช้คูลดาวน์คอมเมตแค่ตอนไล่นะครับเอาละเป็นยังไงบ้างครับตัวของสกิล Comet Improve ของ Warlock นะฮะแต่ SC เอาไปใช้นั่นเองก็เรียกได้ว่ามี Impact สูงมากนะครับกับการเล่นนั่นเองนะฮะทั้ง Playstyle ดาเมจที่ทำได้นะครับถือว่าโอเคเลยอีกอย่างหนึงที่มี Impact กับในชีวิตของผมนะครับก็คือตัวของคนติดตามนั่นเอง ถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์มากันใครนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะรีวิวกันแค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ